เหี้ยก็บ่เล็กอะหนูบ่โอเคครับบ่เล็กว่าหนูถือเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับบ่เล็กเอาใส่ไปครับคนแต้มที่หาได้พี่น้องแต้มหาครับยอดครับเอาใหญ่ได้นี่บ่เล็กนี่ยุบๆอู้ใหญ่อีหลีเว้ยเอาบ่เล็กสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับส่องหากินแบบบ่าวนุ้ยครับบ่าวนุ้ยกลับมาแล้วครับมาหาใส่บ่วงทางหินคือเก่าครับใส่หนูเบิงสุดก่อนที่ได้ไปสิได้ไปประมาณ60กิโลครับบ่าวนุ้ยกลับมาใหม่หรอกครับกลับมาหาหนูเด้อแต่ว่าข้าเจ้าก็ใส่ไปเบิดแล้วเหรอครับพี่น้องเบิดบ่เบิดเดี๋ยวผมใส่เบิงไม้เด้อนี่ครับพี่น้องคุยมันครับดูเต็มอยู่เลยพี่น้องนี่มาเบิงทางมันครับดูครับนี่พี่น้องผมใส่นี่ได้หลังหนึ่งนี่ผมจะใส่นะครับดูหยาผุนเบาเล็กมันอยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวให้เพื่อนสวัสดีพี่น้องในกวนด้วยครับผมก็บ่มั่นใจว่าหนุ่มสีลายเหลือหลายเหลือหน่อยได้ครับพี่น้องเดี๋ยวบอลนุ่ยสีใส่พี่น้องเบิ้งเข้ามาเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บานุ่ยนี่ด้วยครับพี่น้องเอาไปครับบานุ่ยใส่ไปเบิ้งทุ่งที่เป็นใส่ไว้ครับมันหลายคนแห้งครับนี่ครับเป็นทุ่งกระดาษแบบนี้ครับนี่แบบถุงนี่บานุ่ยใส่ไว้สุดก่อนครับนุ่นครับเป็นขาวๆไปอยู่ครับพูนไปหาเบาเล็กคุณครับกระเจ้าใส่คนอื่นเขาก็มาใส่คือกันครับไม่ว่าแต่ผมบ้านอื่นแล้วครับเอาไปครับเดี๋ยวบนสีใส่เบิ้งครับสวัสดีครับพี่น้องเอาหนึ่งบ้านบนสีใส่เบิ้งเด้อครับนี่ละข้องมันอยู่นี่นะครับพี่น้องนี่ครับมาหน่วยมามักใส่หกด้วยพี่น้องมาหน่วยมักใส่เป็นแผ่นครับเอานี่เรียบร้อยครับใส่เป็นตีเรียบร้อยครับหลังนึงครับเอาครับบานุยใส่เป็นเบื้องหลังตัวไปเลยครับพี่น้องดูคล้องมันครับข้างในคล้องงามแห้งครับบานุยจะเอาบ่วงเข้าไปได้บานุยใส่แป้นมาแล้วใส่หกมาพี่น้องนี่ครับบานุยใส่ไม่ได้หลายลังเลยครับ10 กว่าลังใส่พี่น้องในเบื้องของบานุยใส่จาก2 ลังแล้วก็ไปใส่เบื้องเบาเล็กได้พี่น้องนี่แหละครับนี่ครับมาเล็กมาแล้วครับเล็กสวัสดีพี่น้องนะนี่บาเล็กใส่เบิ้งด้วยครับนี่ฟ้องนี่ครับมีบ่เล็กมีบ่นะมีอยู่หน้าพี่น้องเอาบาเล็กใส่เบิ้งครับนี่บาเล็กเพื่อละเห็ดบ่วงครับเมื่อชีพเขาประจำเป็นต้องใส่กวดใส่ยังหรอกครับนี่ครับเมื่อสดครับใส่ไม่ได้จะล้างหรือบาเล็ก10 กว่าลังบ่เอาใส่บาเล็กใส่เบิ้งจาก2 ลังครับพี่น้องนี่แหละสวยงามครับบาเล็กเป็นกระสีไม้เด้อเอาไปล้างตัวไปครับนี่ครับพี่น้องเอาเบิ้งห้อยหนูครับปลาถูกกวดกินมาขึ้นครับบาเล็กว่าข้างในก็มีแล้วไปเบิ้งบาเล็กถามเบาหนุ่ยว่าตกลงมันหนูขวดหรือหมาขวดครับนี่ครับหนูใหญ่เลยนี่พี่น้องขวดกินแตกแตนครับด้งหนูครับโอ้ฝุ่นเบิ้งเล็กพี่น้องครับโอ้ยด้งหนูเลยใส่หมดเลยก็เบาเล็กมองว่าหนูคือหมาขวดไหมนี่บ่ตัวว่าหนูขวดหมาขวดนี่บ่โอ้พี่น้องก็แตกแตนนี่หลีเด้อหนูใหญ่ยังครับหนูใหญ่ยังพี่น้องมาใส่ไม้เก่าด้วยครับนี่ไม้เก่าแล้วครับแต่ว่าข้าเจ้ามาใส่ก่อนก็มีครับแล้วก็มาใส่ล้างผมก็มีเอาใส่บาเล็กใส่เบื้องหลังสุดท้ายด้วยครับโอ้ยคล้องง่ายแม่บาเล็กว่าแลนกับบุหูละใส่ไปก่อนครับบ่วงมันหลายอยู่ครับเรียบร้อยครับเอาพี่น้องเดี๋ยวมื้อแรกเข้ามาย่ามแล้วกันครับกับอื่นเสาดูบ่วงครับผ
60-70เบาเล็กกับประมาณรวมกัน100กว่าหลังอยู่หรอกครับมากกว่านี้เอามาหลายกว่าเก่าเด้อพอเป็นหยังครับเพราะว่ากันดีครับหนูกันหน่อยลงเพิ่นหาเฮาหาเนาะครับเอามื้อแรกครับมายามน้ำกันครับไปกันครับสวัสดีครับตอนเย็นครับพี่น้องผมมายามอ้าวถือแล้วครับพี่น้องเบิ่งลงมายามก็ถือเลยครับพี่น้องหนูหน่อยครับใส่ล่ะเอาโดนหรอครับเล็กเอามันถือว่าเอาทีละนี่ครับพี่น้องใส่สวยๆครับเดี๋ยวไปให้เบาเล็กก่อนเต็มแรงแห้งมันครับพี่น้องที่ไปที่เดียว บ่ติดคอ เล่นตามมึงหันละมั้ง เอานี่ครับบ่มันเกี่ยวอยู่ด้วยว่าเอาไปเล็กปลดก่อนครับเอาไปดูหลังตัวไปครับบ่วงทอนบ่เล็กเบาเล็กว่าบ่วงทอนครับพี่น้องไปเบิ่งหามันก่อนครับ นี่บวกกับเทียมนี่ ดิใส่อยู่บ่เล็ก นี่เดี๋ยวห้อยบวกนี่บวกเสีย บ่เล็กว่าบ่วงเสียครับพี่น้องมันอาจสิถือแล้วมันโดดไปเลยครับทางไหนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเราหาก่อนด้วยครับเอาเล็กหาบ่เห็นเบิ่งพ่นนี่ครับพ่นต่อไปนี่ครับได้ตัวหนึ่งแล้วก็หายหลังหนึ่งครับอยู่พ่นหน่อยมาหันซาหน่อยมาหันครับเอามาเบิ่งนี่หนูอาจสิบ่ย่างก็เด้อพี่น้องย่างกันน้อยแห้งละหายากปวดมันก็ย่างคือเก่าครับต่อไปก็ย่างครับมันอีกครั้งหนึ่งเห็นโน่ใช้หน่อบวงอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องโอ้นี่ยังคือเก่าครับตัวมันหันครับเนี้ยก็บ่เล็กอ่ะหนูบ่โอเคครับบ่เล็กว่าหนูถือเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับเดี๋ยวเบิ่งหลังนี่ก่อนถือครับเดี๋ยวมาหน่วยใส่บนไหนเนี่ยเนาะโอ้นี่เบิ่งไปก่อนเด้อถือครับเอาก็ถือครับเบิ่งเบาเล็กว่าหนูถือครับใส่ต้องหันว่าติด เอาครับตัวหลุดงามๆเอาเบาเล็กจัดการครับต้องเลยตัวที่2นะครับนี่เป็นได ถือว่ามันอยู่มือนี่ โอ้ เอาโซ่คนก่อนนี่เล็กเบาเล็กเอาสุดยอดเอาเก็บครับ เบนมาจับมาบ่ บาเล็กก็ลงครับตัวที่2เลยพี่น้องกันอ้าวเยี่ยมครับไปหลังต่อไปพี่น้องย่ามาหลายหลังเราเห็นตาขึ้นหนูอุ้ยหนูเลยครับหนูนกขาวบอกว่าถึงนิดหน่อยครับนี่จะให้บาเล็กออกมาให้เพิ่งครับถือตัวผิดหวังครับสาหน่อยนี่ ตัวตำข้าว เอาก็เอาครับพี่น้องย่างแซ่บด้นจนใดครับย่ามาหลายหลังแฮะมารอบนี้อาจสิบคุ้มค่าปันใดครับกับบาเล็กก็ถือว่ามาใส่มาเหรียญมาเที่ยวไปกินนะครับว่าเป็นยัง ใส่เป็นเมืองแนวบาเล็กเอาแถบ3ครับเก็บเอาขยับ มาหลายหลังแล้วครับพี่น้องโทษครับเบื้องหลังนี่เบื้องครับเอาถือครับพี่น้องตัวงามๆครับนี่ครับเดี๋ยวถาเบาเล็กก่อนครับเบาเล็กก็อันนี้ครับน้องทำหายใจลอยลิ้นนะผมจะปล่อยมันตายเนียนแห้งวะเอาเดี๋ยวขอปวดคนครับมันเนียนเอาพี่น้อง ไม่ย่ามองสุดท้ายเบาเล็กว่ามันถือใส่เอาตัวสวยงามครับพี่น้องเบาเล็กนี่สุดยอดครับไม่ไรใส่บางหันก็ประจักษ์ตัวผมว่า จะถือว่าหมาเฮงดีเนาะติดไหมครับพี่น้องเอาเบาเล็กจับก่อนเอาเดี๋ยวเล็กปลาเล็กเอาใส่ไปครับ
ตัวนี้แต้มที่หาได้พี่น้องแต้มหาครับสุดยอดครับบ่วงเสียครับพี่น้องอุ้ยตกใจพี่น้องครับตัวเอ้ามาบอลเล็กโอ้ยหนูถือพี่น้องครับหนูสอนบ่าวหนุ่ยตกใจเบิดบ่าวเล็กกับบ่บอกเอาถือว่ามานี่ครับแต้ม6ของขึ้นนี่ครับอาจจะบ่เหมือนคลิปที่มาได้อครับพี่น้องแต่ว่าก็ถือว่ามันครับถอนเบิดเลยล่ะ เอาเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนครับไปปลดซอยกันใหญ่อยู่ครับเอาปลดก่อนครับเป็นเบา เอาอย่างลังตัวไปครับพี่น้องโอ้ลังนี่เหยียบครับพี่น้องพลาดแห้งเดี๋ยวไว้ก่อนมาถึงที่ย่ามแล้วครับพี่น้องเริ่มดึกมากอะลมก็เริ่มมากใส่ลังนึงอยู่นี่บ่อเล็กนี่คลองมัน ดูฟอง เอาบ่อเล็กว่าถือครับไปเบิ่งลังหน่อยครับพี่น้องบ่อเล็กว่าหนูหน่อยให้หนูใหญ่หนูหน่อยบอกว่าเล็กเอาเร็วกันตัวงามเห็นบ่พี่น้องเอาบ่อเล็กขึ้นมา เดียวฟองน้ำเดียวอยู่ บอลนี่บอลมันจะใส่มาใส่หรอกครับแต่ว่าเขาก็ใส่หลายครับปุ่นนี่เอาเห็นบ่โอ้ บอหน่อย งามอยู่ครับงามเอาปดบอลเล็กเด่นครับพี่น้องเมืองทงครับเป็นขาวๆอยู่ต่อเขามาใส่เอื้อนครับใส่บอลเล็กเอา งาม เอาไปครับพี่น้องบอลเล็กว่าแต้มที่เก่ามาแล้วแต้มที่เก่าเด้อนี่พี่น้อง ดึงน้องหันละ เฮ้ยเอาให้บอลเล็กขึ้นหน่อยเบิ่งครับพี่น้องง่ายหน่อยเก็บแต้มครับให้เนี่ย ตาหยาคนเลือกสบายเล็กกันทุกอย่างก็เอาถึงงามๆกระลักออมแสบมั้งกดบาเล็กแต้มที่เก่าด้วยพี่น้องแต้มที่เก่าแล้วครับตีอีกแล้วครับแต้มที่สไลด์กับบาเล็กแต้มที่10บ่มองสุดท้ายด้วยครับยังบ่จากหลังใส่ ดูข้างใน ไม่บ่เด้อบาเล็กโอ้ไม่เบิ่งหมูแมลงฟังท่านนี่ครับพี่น้องตัวใหญ่ปะ นี่กำลังเป็นเบาบักขวดอยู่นี่ละมั้ง บาเล็กโซ่พี่น้องเบิ่งไงตัวงามครับใหญ่ๆเอาเก็บบาเล็กแต้มที่10เลยพี่น้องเอาแล้วครับพี่น้อง แล้วครับคืนนี้ก็ได้10 แต้มครับพี่น้องหายหลังนึงปงบาเล็กหายหลังนึงครับไปทำการไปที่พักครับที่ตั้งแคมป์ครับคืนนี้ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับได้10 แต้ม10 ตัวครับยามอื่นเสาร์เข้ามายามแล้วกันครับเอามื้อนี้รับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับครับพี่น้องจะย่ำบวงหนูแล้วเลยครับเดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้แค่นี้เนาะมื้อนี้ก็ได้10 แต้มเวลาเขานอนแล้วครับนี่บ้านน้องจ้างเต็นแล้วครับไปเขานอนกันครับราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับนอนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับสวัสดียามมื้อเช้ากำลังลงมายามกระเบาเล็กเลยครับยามหลังที่2ที่3ถือแค่นั้นครับเบาเล็กยืนคุมเสืองเอาถืออีหลีครับพี่น้องโอ้เสาร์มื้อนี้มาลงมานเลยครับพี่น้องพูด ตุกกะ เอาหนูตัวงามๆครับพี่น้องโอ้ยเอาเบาเล็กขึ้นมาเบิ่งนี่ครับตัวแรกของเสานี่ครับพี่น้องท่านหยาก็เล็กเอาโซ่พี่น้องมาก่อนเนี่ยก็ได้เก็บไว้โอ้ไงเติบครับพี่น้องเก็บกัน มีตัวเดียว
มาลงย่ามตรงนี้ครับกำลังย่ามหลังนึงปุ่นบาเล็กตามคนผมมาเบิ้งหลังนี้ก่อนครับหลังนี้ เอ้าใหญ่ได้นี่บาเล็กนี่ยุบอุ้ยใหญ่อีหลีเว้ยเอ้าบาเล็กเอ้าเออตัวใหญ่ได้ตัวนี้ขั้นบ่วงที่ใส่บาเล็ก ครับ นั่นเด้อยู่ในขั้นนั่นแหละจับขั้นมาก่อนนั่นเด้หางเอาดิหนูใหญ่ตัวหนึ่งครับมือเสาท่านเนี่ยผมว่าอยู่ผมเห็นมันขวดเขาจะเอามาใส่ฝุ่นครับโบกต้งขาวๆลายแห้งเอาไปน้องมันก่อนบาเล็กเอาปดครับหนูใหญ่ตัวหนึ่งเนี่ยมือเสาครับบาเล็กทำการปลดบ่วงออกครับจะทำเอาไปขังหมอให้มันตายได้พี่น้องเราจะยังไม่ฆ่ามันครับเสร็จตัวใดพี่น้องตัวมันขวดอยู่นี่เสร็จตัวนี่เต็มแรกไหนมากเมื่อกี้ครับเอาตัวนี้ครับเอาเต็มสองมันมาครับเอานี่ครับเต็มสามยามมือเสาครับถึงอยู่นี่ครับแล้วก็ไฟบาเล็กปวดนะครับเต็มสามมาแล้วครับผมว่าเสานี่อาจจะประมาณเป็นไงล่ะแก้มน้ำครับเอาหลังต่อไปครับนี่พวกผมให้หลังนี่เฮ้ยเห็นหางหนูครับพี่น้องนี่เห็นเหรอว่าเล็กนี่เนี่ยขั้นบ่วงไม่ใส่ครับพี่น้องเอาสีต้นนึงครับที่นี่ขั้นบ่วงไว้ทั้งในละเนี่ยทั้งในเห็นปะมันดึงเข้าไปทั้งในครับพี่น้องเอาหมูตัวที่สองครับโอ้ยเดี๋ยวผมใส่เบิ้งด้วยนี่มันโคตรออกมาใหม่ครับพี่น้องโอ้ยใหม่ๆเลยนี่ละเอาเราเล็กตัวงามๆเก็บครับเอาไม่แล้วครับเห็นบ้าเล็กไปพี่น้องครับยามาสิบวันแล้วมาดูบ่วงกันครับมาสิมานบอมาขึ้นมาแลนในกลกันหลายๆอยู่ครับเอาถือแล้วครับขนหนูใหญ่ ขนหนูใหญ่เอาไปเลยขนหนูใหญ่เลยครับขึ้นเห็นแหลมตัวใหญ่กว่านี้ บัดถือก็ถือตัวบ่เห็นนะพี่น้อง เอาม้วนนี่ล้ำแลนในกลกันเอาเก็บบอลเลยมันถือว่ามันเอาครับไปถึงที่สุดท้ายแล้วครับจะผ้าบอลเล็กคามดอกผักบุ้งครับ ทุ่งดอกผักบุ้งหัวไม่หันครับโค่นผักไหนที่สุดท้ายแล้วครับไปหลุมกันครับครับพี่น้องบอลเล็กเอื่อนอยู่ฝุ่นบอลเล็กกำลังเอาอยู่ครับบอลเล็กวันหนูถือครับไปดูกันครับใช่ครับบอลเล็กนี่แหละครับรุ่นแซ่บๆมันๆนี่แหละครับเอาโคตรครับครับพี่น้องครับย่ามแล้วนะครับเศร้านี่ดีจักตัวบอลเล็กเดี๋ยว6 ตัว 7 ตัวครับบอลเล็กว่าโอ้ยกระบอกมันคือเถียวก่อนนะครับพี่น้องเพราะอะไรอยู่หรอครับเมื่อคืนก็ได้10 ตัวเมื่อเช้าก็ได้6 ตัวเป็น16 ตัวครับพอได้กินพอได้เท่าทายอยู่หรอครับของมือนี้ครับเอานี่ครับเต้นเบาหน่วยเต้นเบาเลยครับ เอาพี่น้องครับขึ้นแหลกกันครับเบิ้งมาสรุปจักตัวนี้วะ16เบาๆเล็ก16ตัวเข่งๆครับดูครับโอ้โหขึ้นแหลกเลย16 ตัวครับสวยงามครับเอาครับเขาก็มาสรุปกันเนาะครับเศร้านี่เขาก็ได้6 ตัวครับกลับมาขึ้น10 ตัวเป็นเบาๆเล็กเดี๋ยวคลิปนี้ประเทศให้กินให้เบิ้งนะครับพี่น้องเดี๋ยวเอาคลิปเฮ็ดกินต่างหากเนาะเบาเล็กเนาะเอาคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับเอาเบาเล็ก